หนีไม่เที่ยว EP 2 สมาชิกเหมือนเดิมเลยแกอะไรจ้าตอนนี้กำลังจะออกเดินทางไปไหนอะระนองระยองยะลาไปดูกันนะคะสำหรับ EP นี้ก็เงียบๆไปเหมือนกันนะคะเพราะว่าหนีไม่เที่ยวอีกแล้วนะเจอ เอาล่ะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่เซเว่นทีกนะคะเป็นคาเฟ่ที่จังหวัดระยองนะจ๊ะมาค่ะทุกคนตอนนี้เราคิดว่าเราใกล้คาเฟ่เข้ามาแล้วแล้วคือทางเข้าไม่มีป้ายบอกก็เลยวนรถกลับมาเพื่อที่จะเข้าไปซอยเดิมแล้วก็นี่ไงเดี๋ยวเลยเจอแล้วอ๋อทางที่เรามาเมื่อกี้เนี่ยเรามาจากทางตัวเมืองระยองมันไม่มีป้ายบอกอะซอยเหมือนแบบไม่ได้ป่าวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าเห็นปะฉันเจอนกตัวหนึ่งมันถามฉันแล้วมันไปทางไหนต่อฉันจึงตอบใช่เปล่าเจาะข้างในไม่ได้อันนี้มันบ้านทำไมมันเขียนว่าบ้านซีมิลันอะใช่เหรอแต่เขาว่ามันน่าจะอันเดียวกันแหละใช่ปะล่ะรู้อันเดียวกันปะล่ะเฮ้ยดูข้างในดิทำไมมันเหมือนล้างๆเลยอะใช่เปล่าใช่แหละมันมีไฟเปิดอยู่อะถึงแล้วนะจ๊ะเฮ้ยเหมือนเขามาอีกโลกหนึ่งอะจากหมู่บ้านเมื่อกี้นี้นะ Dancing on rainbows, pink fluffy unicorns dancing on rainbows, pink fluffy unicorns dancing on rainbows, pink fluffy unicorns dancing on rainbows.'Não acordo muito cedo, sou meio marajá.ยูฮูสาระไม่เมบอกว่าตอนนี้คือเราไปดื่มด่ำในคาเฟ่เรียบร้อยแล้วราคาถามว่าแพงไหมก็ไม่แพงเกินใช่ไหมน้ำก็ประมาณแบบ50-60ก็ในเลทของคาเฟ่ทั่วไปบรรยากาศถือว่าดีมากแล้วก็มีหลายโซนมากแต่อาจจะแบบมึนๆงงๆอย่างที่พาไปดูห้องน้ำนะคือป้าแม่งมีนิดเดียวจริงๆอ่ะตอนนี้เราก็จะไปช้อปปิ้งกันต่อนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดบ้านแพใช่ไหมตลาดบ้านเพนะคะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดค่ะว่าเราจะได้อะไรกลับไปกินนะจ๊ะนี่ก็ออกมาจากตลาดแล้วคือที่ไม่ได้ถ่ายเพราะมันไม่มีอะไรเลยแล้วมันก็ร้อนมากบวกกับรถมันสัญจรไปมาเนาะร้านคือร้านจริงๆคิดว่าตอนเช้าถ้าเรามาแต่เช้ามันน่าจะเปิดเยอะกว่านี้เนาะแต่ตอนนี้คือร้านมันมีแค่ประมาณ 2-3 ร้านคือให้มากสุด4ร้านก็เลยซื้อกุ้งมา2โลแล้วก็น้ำจิ้มมาอีก2ขวดทริปเนี้ยมันไม่มีอะไรทุกทริปแหละไม่ต้องทริปนี้หรอกเอาจริงๆคือมันทริปที่แบบว่าไม่มีแผนอะไรสักอย่างนึงอยากไปไหนก็ไปจะอยู่นานแค่ไหนก็อยู่เฮ้ยแต่ว่ามาตรงนี้แล้วมันมีของเหมือนเป็นของขายเป็นของฝากอะนี่ไงมันจะเป็นของฝากซะส่วนใหญ่อ่ะกลับมาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่พักนะคะแล้วก็เราจะทำอะไรกันกินหรือว่ามีกิจกรรมอะไรให้เราทำในที่พักอีกเดี๋ยวตามไปดูกันโอ้คุณพาตลาดมันอยู่นี่แกมาเริ่มท่อมเลยไอ้ป้าเราผิดหรือว่าอะไรผิดวะโอเคซื้อมาแล้วก็กินที่ซื้อมาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่พักนะคะแล้วก็เราจะทำอะไรกันกินหรือว่ามีกิจกรรมอะไรให้เราทำในที่พักอีกเดี๋ยวตามไปดูกันว้าวสวยจัง
วยมาก เฮ้ยดูในรูปไม่นึกว่าจะสวยขนาดนี้สวยจริงๆบรรยากาศดีมากอ่ะเดี๋ยวเราหาที่จอดแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีนึงนะคะทุกคนถึงแล้วนะจ๊ะติดต่อแล้วก็ตอนนี้ให้เลือกเมนูอาหารเช้ากันอยู่ ชุกินอะไร ร้อนมีอะไรบ้างเอาอันนี้ยูฮูถึงแล้วนะคะหลังจากติดต่อเรื่องห้องที่พักแล้วก็อาหารเช้าเมื่อสักครู่นะคะเรามาดูบรรยากาศรอบๆกันนี่แกคือเหมือนไม่มีอะไรใช่ป่ะดูในรูปแบบเฉยๆอะแต่ของจริงคือสวยจริงนะเว้ยดูดิสวยจริงเลยจริงเดี๋ยวปีนขึ้นไปให้ดูและนี่ก็คือที่พักของเรานะจ๊ะเป็นรถบ้านวันนี้เรามาแคมปิ้งกันนะจ๊ะบรรยากาศรอบๆที่พักนะจ๊ะถึงแล้วบ้านพักของเยานี่เตียง2 ชั้นเตียง1 ชั้นคือห้องมันก็แบบกระทัดรัดมากอะหัวจะชนเพดานอยู่แล้วนะทีมีไมโครเวฟด้วยอ่ะเฮ้ยเหลือเชื่อมีไดร์เป่าผมด้วยไหนสำรวจห้องหน่อยแต่ห้องมันก็เล็กแหละนี่ไหนดูห้องน้ำหน่อยสินี่ตู้เสื้อผ้าก็มาเดี๋ยวเราเปิดไว้ดีกว่าเพราะมันจะอบๆนิดนึงเพราะเนื่องจากว่าอากาศข้างนอกมันร้อนนะคะถึงแล้วฝนก็ตามเรามาด้วยนะคะทุกคนนี่อากาศดีมากตามแผนนะคะเราจะมาทำบาร์บีคิวกินนะคะแต่ว่าฝนมันมาแล้วไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้กินกันไหมเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นเลยค่ะนี่วิวตรงมุมสูงจ้ะข้างล่างเป็นที่พักของเรานะคะ Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. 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 อุ้ยน้อง น้อง บ้านนู้นเขาไม่ให้น้องกินหรอน่าสงสารถึงได้เดินกลับมาฮะ Good morning ค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลากี่โมงอะจะ7 โมงแล้วนี่วันนี้นะคะเช้านี้เรามีกิจกรรมก็คือใส่บาตรเนอะเมื่อคืนนี้สลบสลายหลังจากที่กินไปแล้วก็อาบน้ำนอนเลยก็เลยไม่ได้มาถ่ายอะไรเพิ่มเลยก็จริงๆก็ไม่มีอะไรระหว่างที่กินเมื่อคืนนี้ก็มีพี่เจ้าหน้าที่ของที่เนี่ยค่ะที่สวนละไมเขาเดินมาถามว่าพรุ่งนี้จะใส่บาตรไหมเราก็เลยโอเคใส่บาตรแต่ตอนเนี้ยยังมีคนไม่ตื่นน้องตื่นได้แล้ว7 โมงแล้วเร็วไปใส่บาตรเร็วเช้าแล้วก็ไก่ตื่นนอนลูกยังมันลูกโอเคเดี๋ยวเราไปปลุกก่อนนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศข้างนอกระหว่างที่รอคนงวงเงียงอแงไม่ยอมตื่นนะจ๊ะเราอยู่ด้านนอกของตัวบ้านรถบ้านเนาะจะเรียกว่าเป็นแคมป์ก็ได้นะเพราะว่าทางเวิร์กนี้ก็ที่พักก็จะเป็นรถบ้านหมดเลยตื่นเช้ามาโอ้ยคือมันดีแกมันดีจริงๆตอนนี้ก็ยังปลุกเด็กไม่ตื่นเขาใส่บาตรกันตอน7 โมงครึ่งแล้วก็ใส่บาตรเสร็จเราก็จะขึ้นไปกินอาหารเช้ากันด้านบนก็กะว่าจะไปกินข้างบนคาเฟ่ซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาจะให้นั่งที่คาเฟ่ไหมแต่เช้านี้ภารกิจของเราคือใส่บาตรกันจ้าเดี๋ยวไปปลุกเด็กต่อก่อนนะหลับสบายไหมจ๊ะแล้วตอนเนี้ย ง่วง
โอ้ยน่าสงสารนอนปลุกจากที่นอน โอ้ยน่าสงสาร Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไปให้อาหารแกะกันละ10 บาท นี่ใช้ระบบหย่อนตังค์ตะกร้านะคะ ไปค่ะ แกะหรือแพะนะ อุ้ยมันวิ่งมา อุ้ยตายแล้ว น้อง อ่ะ แยกกันยายแล้ว น้องทำไมตัวให้อย่างนี้อ่ะมันต้องให้ที มัน ละ ถืออยู่อะ ว้าวเฮ้ยมันวิ่งมาเลยอ่ะ เจ็บ นี่วิ่งมางานเต็มเลยหลังจากเมื่อกี้ที่ให้ย่าน้องนะคะ น้องก็ให้แผลเรามานี่คือชมหน้าผู้มีบาปใส่บาตรไม่ทัน ขี้แตก เล่นมากเลยอ่ะ ปวดขี้อ่ะ ปลุกตั้งนานกว่าจะตื่นมาพระจะมาอยู่แล้วไปขี้บ้าปะวะขี้แตกไม่พอไปเหยียบขี้แกะอีกคืออย่างนี้คือตี 5เราอะตื่นมาแล้วเราก็มองจากตรงเนี้ยคือมันยังมืดอยู่ใช่ป่ะก็เลยคิดว่ามันยังไม่เห็นอะไรอ่ะเพราะมันมืดจริงๆอ่ะก็เลยนอนต่อแล้วตื่นมาอีกทีก็6 โมงครึ่งมันก็สว่างไปแล้วก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีหมอกไหมแต่ว่าที่ในรีวิวอ่ะคือมันมีหมอกเว้ยแต่คิดว่ามันน่าจะมองไม่เห็นอ่ะแต่ก็บรรยากาศเหมือนไม่ได้มาจังหวัดที่มันเป็นทะเลอ่ะเหมือนมาทางแบบเขาใหญ่อะไรประมาณนี้แนะนำมานะจ๊ะนี่เรามาเปิดหน้าต่างตรงโซนที่มันเป็นที่นอนแล้วก็นี่โอ้ยแดดแรงเวอร์วังหลังจากที่อาบน้ำแต่งตัวเสร็จนะคะเราก็ขึ้นมาคาเฟ่กันนี่จากที่เมื่อเช้านี้เราทานอาหารที่ห้องอาหารใช่ไหมแล้วก็ขึ้นมาคาเฟ่เดี๋ยวเราดูข้างในกันนะจ๊ะเขาห้ามเราเข้าอ่ะออกมาโซน outdoor กันบ้างนะจ๊ะแดดลำไรแต่ก็ร้อน ได้ชาเขียวกับบรรยากาศดูสิแกข้างล่างที่พักของเราเมื่อคืนนี้ที่เราพักเนาะเดี๋ยวอาจจะพักขึ้นไปข้างบนนะมันมีชั้น2อีกไปขึ้นมาแล้วว้าวไม่มีคนเลยเราขึ้นมาคนเดียวคือมองด้วยกล้องไม่รู้ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะแต่ว่านี่มันสวยจริงๆอยากให้ดูวิวดิโอ้ยตัวกระเตี้ยเห็นว่ามันสูงคือมันดีเว้ยจริงๆมันก็เป็นวิวที่เราถ่ายให้ดูตั้งแต่แรกๆแหละแต่ว่าพอมันขึ้นมาเปลี่ยนมุมดูได้มากขึ้นมันก็ดูสวยขึ้นเอาจริงๆกล้องมันอาจจะไม่เห็นชัดเท่าสายตาเราจริงๆคือพอมองไปแล้วมันสวยมากอะดูดิเห็นภูเขาเห็นแบบสุดลูกหูลูกตาแล้ววันนี้ฟ้าแบบว่าสวยมากเลยแนะนำนะคะใครที่ไม่ได้มาพักก็มาคาเฟ่แล้วก็เดินขึ้นมาชั้นบนนะคะมันมีที่นั่งแต่ถ้าอากาศร้อนก็อยู่ข้างในคาเฟ่ก็จะเป็นห้องแอร์เนาะและเราไปดื่มด่ำกับบรรยากาศก่อนบ๊ายบาย